รู้สู้ฝลัดตอนพิเศษรู้สู้ฝุ่นตั้งแต่เราเริ่มเห็นท้องฟ้ากรุงเทพเป็นฝุ่นเทาๆสื่อต่างๆก็เริ่มรายงานวิกฤตฝุ่น PM 2.5 เราเริ่มเห็นหลายคนตกใจวิ่งตุนหน้ากากกันจนขาดตลาดแต่หลายคนก็ยังสับสนทำตัวไม่ถูกนั่นก็เพราะเราไม่รู้ว่าเอาจริงๆมันเกิดจากอะไรกันแน่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับ PM 2.5 กันก่อนมันคือฝุ่นละอองขนาดเล็กมากไม่เกิน 2.5 ไมครอนเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์ประมาณ 30 เท่ามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยความเล็กของมันจึงสามารถทะลุผ่านการดักจับของขนจมูกลำคอเข้าไปได้ถึงระบบทางเดินหายใจแทรกซึมผ่านผนังปอดไปสู่กระแสเลือดสมองและอวัยวะต่างๆได้ทั่วร่างกายเมื่อ PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายมันจะไม่ออกไปไหนแต่จะเกิดการสะสมจนเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งและโรคเรื้อรังอีกหลายชนิด PM 2.5 อยู่ในสารก่อมะเร็งกลุ่มที่ 1 เทียบเท่าสารหนูยูเรเนียมและยังส่งผลทันทีโดยไม่ต้องรอสะสมต่อเนื่องหลายวันกับระบบทางเดินหายใจหอบหืดระบบหัวใจโดยเฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยแล้ว PM 2.5 นั้นมาจากไหนอย่างแรกเราต้องแยกแยะระหว่างฝุ่นที่เรามองเห็นกับ PM 2.5 ออกจากกันก่อนฝุ่นที่เรามองเห็นคือ PM 10 ที่มีขนาดใหญ่กว่ามีคุณสมบัติกระทบแสงได้แต่ PM 2.5 เราจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าฉะนั้นในวันที่ฟ้าใสไร้หมอกควันก็ใช่ว่าจะไม่มี PM 2.5 PM 10 และ PM 2.5 มาจากคนละที่แต่เป็นอันตรายต่อร่างกายทั้งคู่ PM 10 เป็นฝุ่นจากแรงกระแทกเช่นฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างส่วน PM 2.5 เกิดจากการเผาไหม้ซึ่งมาจากรถยนต์ดีเซล 50-60% รองลงมาคือการเผาในที่โล่ง 35% ที่เหลือเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมและการลอยมาจากพื้นที่อื่น 5-10% หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถมันก็วิ่งทุกวันทำไมจู่ๆเพิ่งจะมาเป็นปัญหาคำตอบคือเพราะอากาศในช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนมกราคมมีอากาศเย็นมาพร้อมกับความกดอากาศสูงและมีลมน้อยทำให้เกิดสภาพอากาศปิดเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราเอาฝาหม้อขนาดใหญ่ปิดลงมาจากท้องฟ้าฝุ่นที่เคยถูกระบายออกไปจึงถูกขังไว้และนั่นหมายความว่าต่อให้หมอกฝุ่นจางไปแล้วแต่ถ้าเรายังปล่อยมลภาวะเท่าเดิมปรากฏการณ์เหล่านี้ก็จะกลับมาให้เราเห็นได้ชัดในทุกๆต้นปีแล้วแค่ไหนเราถึงเรียกว่าอันตรายองค์การอนามัยโลกกำหนดค่ามาตรฐานของ PM 2.5 ไว้ว่าถ้าเฉลี่ยใน 24 ชั่วโมงเกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแปลว่าเริ่มมีผลต่อสุขภาพส่วนประเทศไทยตั้งค่ามาตรฐานของตัวเองไว้ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยปกติแล้วหากตรวจพบค่า PM 2.5 สูงเกินกำหนดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำการแจ้งเตือนประชาชนให้เริ่มป้องกันตัวเองและพวกเราควรป้องกันตัวเองอย่างไรวิธีที่ดีที่สุดคือเราควรหลีกเลี่ยงเขตที่มีฝุ่นหนาลดกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะพื้นที่เข้มข้นอย่างริมถนนแต่หากจำเป็นควรใส่หน้ากากป้องกันหน้ากากที่สามารถช่วยกรอง PM 2.5 ได้เช่นหน้ากาก N95 ซึ่งคือประเภทของหน้ากากที่มีเส้นใยขนาดเล็กพอที่ช่วยกรองฝุ่นขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอนได้ 95% อย่างไรก็ตามหน้ากาก N95 จะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อใส่อย่างมิดชิดปิดส่วนโค้งของจมูกครอบทั่วใบหน้าซึ่งหากใส่อย่างถูกต้องก็จะทำให้อึดอัดหายใจลำบากอาจจะไม่เหมาะในการใส่เดินบนท้องถนนเป็นเวลานานการใส่หน้ากากธรรมดาหลายชั้นหรือเสริมกระดาษทิชชู่รองไว้แทนอาจจะไม่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้เพราะปิดครอบได้ไม่ทั่วหน้าทำให้มีช่องให้อากาศเข้ามาได้ไม่ควรเอาหน้ากากไปซักเพราะจะทำให้ตาข่ายกรองขยายเมื่อใช้เสร็จให้เก็บให้มิดชิดและใช้ซ้ำได้จนเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกและห้ามโดนไอน้ำมันนอกจากป้องกันตัวเองแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าให้วิกฤตมาแล้วผ่านไปเพราะมันจะกลับมาอีกแน่นอนและเราอาจจะต้องทนอยู่กับสภาพนี้ไปอีกหลายปีหากไม่มีการแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วต้นเหตุอยู่ที่ไหนเราเปลี่ยนสภาพอากาศที่กดลงมาไม่ได้แต่เราลดมลพิษที่พวกเราทุกคนร่วมกันปล่อยได้
แม้การจะเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลชัดๆจะต้องใช้อำนาจรัฐอย่างเช่นการพัฒนาขนส่งสาธารณะให้ดีขึ้นสำหรับทุกคนผลักดันมาตรฐานน้ำมันดีเซลเป็นยูโร 6 ที่มลพิษน้อยกว่าเปลี่ยนรถเมล์ที่เก่าเกินมาตรฐานควบคุมการปล่อยมลพิษจากโรงงานบังคับให้เปิดเผยข้อมูลการปล่อยมลพิษต่อสาธารณชนไปจนถึงเปลี่ยนการผลิตไฟฟ้าเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนแต่หากประชาชนอย่างพวกเราไม่ลืมไม่ปล่อยให้วิกฤตครั้งนี้ผ่านไปร่วมกันส่งเสียงก็ไม่ยากเกินไปที่จะแก้ไขเรื่องเหล่านี้และสิ่งแรกที่เราทำได้ทันทีด้วยตัวเองก็คือการลดใช้รถยนต์ส่วนตัวหันมาเดินทางด้วยการขนส่งสาธารณะมากขึ้นคาร์พูลหรือทางเดียวกันติดรถไปด้วยกันไม่จอดรถโดยติดเครื่องทิ้งไว้ตรวจสภาพเครื่องยนต์ของตัวเองหรือไม่ดัดแปลงรถยนต์จนปล่อยมลพิษทางออกจากฝุ่นพิษนี้แม้จะดูไกลแต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะหลายประเทศก็เคยเจอปัญหาแบบเดียวกับเรามาแล้วและด้วยความร่วมมือกันปัญหาก็ถูกแก้ไปได้สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้จึงคือการตั้งสติหาความรู้และสู้กับมลพิษอย่างเข้าใจ